อะไรโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วเติมอีกเหรอเติมเขาถามมาถามป๊อปปี้แบบไม่แฮร์ถ้าที่มองย้อนหลังไปเนี่ยเครื่องหัวก็เยอะนะเติมถุงมือเหรอลูกไม่ค่ะไปที่หัวชนกับไม้รบกวน อ๋อ แล้วอย่างแรกผมมันจะร่วงไหมเขาต้องถ่ายโฆษณาก็ต้องทำกัน ถ่ายโฆษ ลูก ณา ค้า เพราะว่า ไม่ได้ตังค์เคยทำมาคนอื่นดูอ่ะ เงินมาผมไปอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยอย่าว่าแต่ผมเลยคนได้แล้วจริง นี่น้องรักผมเลยนะเนี่ยใครคนไหนพูดเล่นบ้านเล็กบ้านลองเจอสักคืนไหมล่ะตอนอยู่ IF คือสนิทกันใช่ไหมสนิทกันปะใช่มีแบบมีเหม็นกันปะไม่นะจริงเหรอผมชอบสไตล์เพลงหน้าไม่อายเย้เที่ยเป็นไงมีอำกันเองว่ามีอำกันเองว่ามีอำกันเองปะก่อนคนนั้นนี่คือรายการมันเริ่มแล้วจริงๆคือรายการมันเริ่มแล้วจริงๆเริ่มแล้วดีค่ะเริ่มหรือว่ามึงอยากได้เป็นฟอร์แมตเฮ้ยซีทีวีเหรอสวัสดีครับจะได้สบายใจแล้วสบายใจแล้ววงเขามีชาติอะไรบ้างนะไทยเกาหลีญี่ปุ่นแล้วข้ามหมาเขาโหไม่ใช่ครับอะไรวะเนี่ยแต่ว่าตอนสมัยก่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดไม่ชัดกว่านี้อีกใช่ป่ะใช่ไหมใช่ไหมอันนี้พูดชัดขึ้น ทุกคนพยายามจะพูดภาษาไทยกันพี่หอยแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องขอให้พูดภาษาอังกฤษเพราะฟังมันไม่รู้เรื่องจริงคือเขาต้องเข้าใจว่าตอนนั้นคือแบบผมก็เพิ่งเข้ามาที่ไทยแบบ2-3 ปีซึ่งยังไม่ชัดขนาดนี้ยังไม่ชัดตอนนี้ยังไม่ชัดอะไรของคุณเนี่ย เพราะว่าบางทีเพื่อนบอกว่าแบบเฮ้ยแบบทำไมจงไปพูดเนอะจงไปพูดเนอะพูดเนอะเริ่มอ่านออกยัง เอ้ยเก่งกว่ากูแน่นอนที่อ่านได้แต่ว่าเขียนไม่ได้ไม่เหมือนกันไม่แล้วตอนแรกๆที่ไปเล่นคอนเสิร์ตตอนที่แบบเข้ามาเมืองไทยใหม่แล้วเป็นศิลปินใหม่มีปัญหาปะเวลาแบบสวัสดีคนดูเวลาแบบเล่นกับแฟนคลับอะไรเงี้ยไม่มากนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาช่วยพูดกันอยู่แล้วนะครับผมก็แค่แบบอ๋อใช่อ๋อเป็นแบบว่าเหมือนตัวไฮป์ใช่เฮ้ดีใครแสบสุดในวงอ่ะเขื่อนแสบสุดเหรอคะกล้วยนี่นี่เหรอมันดูเรียบร้อยเลยนี่คือเป็น DNA เราอ่ะจริงเหรอ DNA ของพวกเราจริงเหรออย่างนั้นเลยเอาถ้าสมมุติว่าตอนนั้นนะย้อนไปตอนนั้นนะกูมองว่าเขื่อนแสบสุดใช่พอหน้ามันดูแบดตอนนั้นนะจะดูแบบแบดหน่อยเป็นว่าด้วยความเป็นแบบลุคด้วยความเป็นคาแรคเตอร์อย่างเงี้ยค่ะแต่คนว่าพี่ป๊อปเขาจะเป็นแบบเหมือนแสบเงียบมากกว่าแสบเงียบแต่จริงๆแล้วด้วยความโดยรวมมันเนี่ยเคียวเทคเป็นวงที่แบบแสบโดยมันห่างกันสลับกันนะครับแล้วแต่ลงแล้วแต่คนแล้วแต่วันอะไรเงี้ยเคียวตินี่กี่ปีอ่ะ2007 2008เพลง2007เพลง2007เพลงแรกแล้วอยู่ IS กี่ปี8 9ปีเพลงสุดท้ายน่าจะก่อนจบมหาลัยอ่ะก่อนเราไปทหาร2012เพราะวันสุดท้ายที่เป็นเคียวติกคือเอาพี่จองเบย์เนี่ยไปส่งเข้าค่ายทหารอ๋อจริงปะเนี่ยแล้วกูก็ไปพี่ก็ไปที่ IS ก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวทำรายการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเอาพิธีกรไปส่งจงเบย์ที่เกาหลีเป็นพิธีกรโอ้โหโคตรมันแล้วจงเบย์ทุกวันนี้ทำงานอะไรอยู่อะตอนนี้ทำงานบริษัทเกาหลีอยู่นะครับกูไม่ออกเลยอ่ะมาทำงานบริษัทเกาหลีโอ้ผมก็ทำงานเฮ้ยรู้เหรออ๋อผมก็ตั้งใจทำงานอยู่นะครับไม่เหมือนพี่พลอยนะครับที่พี่พลอยไม่ค่อยตั้งใจทำงานนะครับแล้วป๊อปแต่ละคนทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้ทำบริษัท EdTech นะครับใช้เทคโนโลยีทำกับสื่อการศึกษาก็เพิ่งเปิดมาสักไม่นานนะครับก็เป็นพวกของเล่นอันนี้บริษัทตัวเองด้วยเหรอใช่บริษัทตัวเองเข้าโรงเรียนสื่อเข้าโรงเรียนพวกอะไรส่วนใหญ่เป็นพวกพยายามทำให้มันเป็นดิจิตอลให้มันแบบอินเทอร์แอคทีฟมันสนุกมันแบบทำเป็นเกมให้ของเล่นสมัยใหม่ให้เด็กเล่นแล้วก็เป็นเชื่อมต่อกับ motion tracking เชื่อมต่อกับ Bluetooth อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบเด็กเขาจะได้อยากเรียนให้เด็กอยากเรียนพอเด็กอยากเรียนปุ๊บเขาก็แบบสนุกที่จะเรียนมาเรียนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วขายที่ไหนวะหรือว่าขายตรงกับโรงเรียนเลยก็มี2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็ขายเข้าบ้านเป็นของเล่นอีกส่วนนึงก็คือแบบขายเข้าโรงเรียนเป็นระบบแล้วคุณครูก็แบบใช้เพื่อที่จะเป็นสื่อการสอนเอาไว้สอนเด็กๆได้แล้วส่วนใหญ่ของที่ขายเข้าบ้านซื้อที่ไหนเอ่ยตอนนี้กำลังจะร้อนยังไม่ร้อนแต่ว่าก็ดูใน Facebook Page ได้ครับ Little Lot แล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะตอนนี้เขื่อนยังเรียนปริญญาเอกอยู่ครับก็ยังเรียน existential psychotherapy ครับแล้วก็เอาทีนะตัวทีexistential psychotherapy ครับเป็นการทำจิตบำบัดในการใช้ปรัชญาชีวิตการบำบัดของเขื่อนเนี่ยก็คือใช้ปรัชญาในเรื่อง
ทำให้เคสคนไข้หรือใครเนี่ยได้อยู่ใกล้กับความตายมากขึ้น เข้าใจความหมายของคำว่าอิสระในการเลือกมากขึ้น หรือว่าหาความหมายในชีวิตได้ค่อนข้างกว้างขึ้น เดี๋ยวก่อนนะทำให้ลูกค้า หรือคนไข้อยู่ใกล้ความตายมากขึ้น ก็คือเอามีดจ่อ เอาขังในโรงอย่างนี้เหรอหรือว่า มีด ไม่ จ่อ ครับให้เขารู้จักว่าสำหรับเขาแล้วอ่ะความตายคืออะไร การดับสูญคืออะไร การที่คิดว่าพรุ่งนี้จะตายหรืออะไร หรือว่าดึงเขากลับมาแล้วให้เขาพูดว่าสำหรับเขาเนี่ยความตายหน้าตาเป็นยังไงประมาณเนี้ยครับ โอ้ยเชี่ยเจ๋งว่ะแล้วเป็นวิธีการที่จะให้มันไปถึงจุดนั้นอะทำไง ก็เป็น talking therapy เลยค่ะ ช่วงที่เรียนปริญญาทำปริญญาเอกก็คือเขียนวิจัยทำ research แล้วก็แบ่งเป็นอีกพาร์ทนึงก็คือ clinical practice ครับ อย่างวันเนี้ยพอลงจากรถเนี่ยก็ต้องออนไลน์ เจอคนไข้กับ client ประมาณ 4 โมงถึง 1 ทุ่มครับวันนี้ เพราะว่าทำงานกับองค์กรที่อังกฤษอยู่ครับ แต่ทำผ่าน Zoom ครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นทุกอย่างมัน distancing หมดครับ ทำไมถึงแบบเลือกแบบเรียนอะไรอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเขื่อนโตมากับที่บ้านแล้วเป็น caretaker ของพี่สาวครับ คือพี่สาวคนนี้เป็นออทิสติก เขาก็เลยพูดตลอดว่าจริงๆแล้วที่บ้านตั้งใจมีเขื่อนเพื่อที่จะวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายไม่อยู่ เขื่อนดูแลพี่สาวเพราะฉะนั้นก็โตมากับเห็นว่าจริงๆแล้วแบบ facilities หรือ tools หรือ intervention ที่ดูแลตรงนี้มันน้อยมาก แล้วพอโตมาก็เห็นได้รับรู้อีกว่าคุณแม่มีภาวะไบโพล่า ก็พาคุณแม่ไปหาจิตแพทย์ครับผม คุณแม่เขาก็นั่งจับมือแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าเขาเสียดายเวลาที่ทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีแบบคนพาเขาไปอย่างเงี้ยครับเพราะเขาเสียดายเวลาว่าเขาควรจะใช้ชีวิตได้ฟูลฟิลกว่านี้วันนั้นก็เลยรู้เลยว่าจริงๆแล้วแบบอันนี้แหละที่อยากทำ เคยเจอแบบเคสยากไหม สำหรับเขื่อนคำว่ายากมัน subjective อะครับยากวันนี้อาจจะไม่ยากพรุ่งนี้หรือยากสำหรับเขื่อนอาจจะไม่ยากสำหรับนักจิตบำบัดคนอื่นแต่มีหลายเคสที่เขื่อนทำแล้วเขื่อนจะต้องแบบไป educate ตัวเองมากขึ้นเช่นสมมติถ้าเกิดเขื่อนทำงานเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับเซ็กส์มี clients ที่เข้ามาเกี่ยวกับเซ็กส์สมมุติเขาเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบแบบมีเซ็กส์แล้วแบบโดนฉี่ใส่หรือฉี่ใส่แฟนหรือโดนแฟนฉี่ใส่อย่างเขื่อนอย่างเงี้ยเขื่อนรู้สึกว่าเขื่อนไม่สามารถกระโดดเข้าไปในโลกของเขาได้เพราะเขื่อนไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็เลยเปิดหนังสืออ่านก่อนว่าโอเค what is it about power of control of exposing หรือ peeing หรือ pooing อย่างเงี้ยแล้วอีกวันนึงก็คือเขื่อนซื้อตั๋วไปงานที่เขาเรียกว่า scat party เลยครับก็คืองานที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนเนี่ยมาสามารถมีกิจกรรมที่เป็นเซ็กส์หรือและฉีดใส่กันได้เพื่อที่จะรู้ว่ามันคืออะไรแล้วพอกลับมาเขื่อนจะได้เข้าไปในโลกของเขาได้มากขึ้นเพราะหน้าที่ของเขื่อนเนี่ยคือต้องมี empathy กับเขาให้ได้มากที่สุดเหมือนเป็นคาแรคเตอร์นักแสดงที่แบบว่าต้องพยายามเข้าใจในบททีนี้พี่อยากรู้อย่างหนึ่งว่าพอมันอย่างเงี้ยเยอะๆเรื่องคนอื่นเข้ามาเยอะๆเราเองต้องบำบัดป่ะ ที่อังกฤษethics ตรงนี้ชัดเจนมากเลยครับคนที่เป็น training psychotherapist เรียนทางด้านนี้อยู่จะต้องเจอนักจิตบำบัดของตัวเองอาทิตย์ละครั้งตลอด1 ปีห้ามขาดแล้วมึงก็ต้องเจอใช่ค่ะของเขื่อนอยู่ที่42 ชั่วโมงต่อปีค่ะแล้วก็จะมีที่เรียกว่ากลุ่ม supervision นะครับคือเอามาคุยแล้วก็ดูว่าบำบัดทางนี้ที่ทำอยู่ถูกหรือเปล่าหรือว่าคอนเซปต์โอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับใช่แล้วทีเนี้ยไอ้ที่เราบำบัดอะไรอ่ะหมายถึงว่าตัวที่เป็นอย่างเขื่อนอย่างเงี้ยเราต้องไปบำบัดอะไรครับจริงๆเขื่อนเทรนเป็น general practice คือโดยรวมเลยครับแต่สิ่งที่เขื่อนสนใจคือเรื่อง gender identity อย่างเงี้ยครับอย่างนี้เลยทำให้เขื่อนแบบว่าหันมาแต่ง dress อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าไม่เกี่ยวใช่ป่ะจริงๆแล้วเขื่อนว่าเขื่อนอยู่ในโลกที่เป็น subjective ของเขื่อนนั่นแหละแล้วพอเขื่อนมาทำงานจิตบำบัดเพราะว่าเขื่อนค่อนข้าง passion กับ care ในเรื่องนี้อันนี้ก็เลยเป็น area ที่เขื่อนค่อนข้างสนใจค่อนข้างมากระดับหนึ่งใช่ว่าสุดท้ายแล้ว sexuality คืออะไร gender คืออะไรจริงๆในโลกเราควรมี gender ไหมหรือไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนี่คือสมัยใหม่มากเลยเพราะว่ารอบข้างพี่ก็เป็นเนี่ยเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะเด็กสมัยใหม่เขาก็จะคิดอย่างเงี้ยที่บอกว่ากูไม่ต้องการให้มึง treat กูเป็นกระเทยหรือเป็นเกย์หรือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแค่มึง treat กูเป็นคนพอขนาดบางคนอย่างเงี้ยที่เป็นผู้หญิงเงี้ยเขาอาจจะมี attitude ที่อาจจะเหมือนกระเทยเอาแล้ว attitude ที่เหมือนกระเทยคือเหมือนอะไรอันนี้คือคำถามไงคือมันเหมือนอะไรอะไรเงี้ยแบบอันเนี้ยคุณแต่งตัวเป็นทอมอ่ะคุณเหมือนผู้ชายเลยอ่ะแล้วอะไรคือผู้ชายอายุเอาอะไรมา subject ว่าอันนี้คือผู้ชายแล้วอย่างเพื่อนอ่ะรู้ว่าไอ้เขื่อนเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆผมเจอเขื่อนตั้งแต่แบบ11 12อ่ะเราเคยไปอิตาลีด้วยกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันน่าจะว่ามีการจริงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยคือตอนนั้นน่ะป๊อปเราเขื่อนกับป๊อปเหมือนกับได้ไปแคมป์ไปอิตาลีด้วยกันแล้วคือป๊อปไปแล้วก็เป็นป๊อปปูล่าคิดเป็นสปอร์ตคิดเต้นดีเต้นเราก็จะแบบโอเคแต่ก็จะมีแบบว่าลำคาญก็ไม่เท่าไหร่แต่ตอนนั้นก็คือไม่รู้แต่พอโตขึ้นมาก็มันก็มีหลายช่วงที่แบบ
รู้แหละว่าเป็นแต่มันก็จะมีบางโมเมนต์ที่อยู่ดีๆเขื่อนโทมัสเขื่อนแบบร้องไห้บอกว่าอกหักผู้หญิงอย่างเงี้ยก็จะหลุดกลับมาว่าอ้าวที่เราคิดไว้มันใช่มันไม่ใช่เหรอก็เลยแบบมีฟลิปไปฟลิปมาแล้วเขื่อนมันก็คือจะมาแบบ educate อย่างแบบ LGBTQ ไม่ได้มีแค่นี้มี LGBTQA+ อะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันบอกว่ามี LGBT แต่ว่ามันมีอะไร มี LGBTQ+ แล้วก็ถ้าเกิดจำชัดๆเลยก็มี A กับ I อย่างเงี้ยที่เป็นตกลง A คือ asexual ครับผมอย่างเขื่อนเนี่ยเขื่อนก็ identify เป็น asexual ก็คือสำหรับเขื่อนเนี่ยเขื่อนไม่ได้เป็นคนที่โดน trigger เรื่องแบบ sex drive มากอะครับสำหรับเขื่อนคือเรื่อง sex คือเป็นเรื่องที่ถ้าไปเดทไปดูหนังหรือมีเซ็กส์หรือกินหมูกระทะเนี่ยคือมันจะเท่ากันหมดเลยอะครับคือไม่ได้สนใจเรื่องเซ็กส์มากแล้วก็ตัดมาที่ตัว I ก็คือ intersex ก็คือคนที่เกิดมามี2เพศครับผม อันนี้มันเกิดมาโดยธรรมชาติ ใช่ใช่ ด้วยธรรมชาติค่ะ สนุกจังเลยอ่ะเหมือนได้เรียนรู้อ่ะเราแบบไม่เคยรู้อะไรแบบนี้เลยแล้วเรารู้สึกว่าพอมันมาอย่างเงี้ยเข้าใจได้อ่ะ ป๊อปปี้แล้วก็พี่ๆอีก4คนในวงคือ treat กันดีตลอดเลยนะคะถึงแม้ว่าจะรู้ชัดรู้บ้างไม่รู้บ้างงงบ้างแต่เขาก็ treat กันเป็นมนุษย์คนหนึ่ง อันนี้คือเรื่องที่ดีนะอันนี้ ใช่ คือ ค่ะ เรื่อง นี่ ที่ เรื่อง ดี ที่ดีมากค่ะ นี่คือเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นในเรียกว่า working environment เนี่ยเขื่อนค่อนข้างลัคกี้มากที่ได้ทำงานกับพี่ๆ4คนนี้ พูดเหมือนกูเป็นบุลลี่โยน อีโยมันก็ลัคกี้อีโยมัน จริงพี่โยลัคกี้ อีโยมันลัคกี้นะ พี่โยชีลัคกี้เหมือนกัน เนี่ยเมื่อวานยังพูดถึงอีโยอยู่เลยว่า พวกน้องๆกูชอบดูแบบห้าวกิ้งชอบดูอีโยแบบอีโยแรดดีอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักนะ นางแรดแบบซอฟๆนะแต่ ใช่ แต่แรดอ่ะเรื่องอย่างอื่นมันก็ไม่เคยสอนเท่าไหร่ เมื่อกี้อยากรู้ว่าวงมันมารวมกันได้ยังไงเหมือนคือมันมีความแบบต่างกันมากเลยนะ ใครเข้ามาก่อนคนแรก ใคร ผมเข้ามาก่อน ใครเป็นสารตั้งต้นคือใคร ผม ก๊อปปี้ก่อน ผมเข้ามากับพายุตอนนั้นพายุ แล้วก็มีเขื่อนมา ใช่ค่ะ แล้วก็มาเป็นโทโมะโทโมะกับจงเบนจริงๆเรียนโรงเรียนเดียวกับผมมาก่อน แต่ไม่ได้เป็นคนแนะนำมา ผมแนะนำโทโมะมาจงเบนเป็นรุ่นพี่ เด็กบ้าน เป็นรุ่นพี่ เป็นต่างที่โรงเรียนสอนเต้นอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ ใช่ คิดว่านะ แต่เราจะต่อ ผมก็ เราไปมาได้ไงอ่ะ ผมก็ขึ้นเรือมาครับแต่ผมก็ขึ้นเรือมาครับ นั่นคือเป็นแบบยุคที่แบบต้องเดินเล่นที่สยาม แมวมอง แล้วผมก็ตอนนั้น ไปเดินทุกวันเลย เสาร์หรือว่าทุกเสาร์หรือว่า2 อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยครับไปเดินเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยไปเที่ยว แล้วพอดีมันมีคนมาบอกว่าเอ้ยแบบอยากไปออดิชั่นไหม เซนเตอร์พอยต์ไงเซนเตอร์พอยต์ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดกับ แมวมอง เขาไม่ได้พูดกับผมแต่เขาพูดกับเพื่อน อ๋อ แล้วผมก็บอกว่าเอ้ย ขอไปด้วย เขาไปด้วยเหรอจริงผมก็ไปได้ไหมคะอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่ามาได้แต่ว่าสุดท้าย แล้วเพื่อนตกน้ำ เพื่อนตกแล้วผมได้ คอมเพลน เพลงนี้อัดนานมาก จริงเหรอ เป็นเพลงแรกที่อัดเลยนะครับเป็นเพลงแรกที่ เป็นใครทำพี่เอป่ะ พี่เอ็ดครับ พี่เอฟูค่ะ แต่มันเป็นสมัยใหม่เลยนะเว้ยเอาจริง ใช่นี่โอ้โหเมื่อวานเนี่ยน้องในบริษัทกูแบบไม่ได้มากูแบบเฮียพี่ร้องได้ทั้งบริษัทเลยเหรอหัวฟูมาก ผมป๊อปนี่สุดนะตอนนั้นนะ ที่สุด ที่สุด ที่ ผม สุด ป๊อป นะ คือที่สุด มาแล้วจำเบนมาแล้ว แล้วสมัยก่อนพวกมันต้องเขียนรักกันเองนะเว้ย ใช่ หรอ ใช่ค่ะ ไม่มีคนพูดภาษา เก่งว่ะ เพราะว่าไม่มีใครเขียนให้ได้ครับ เฮ้ยเฮีย รู้งานรักของเกาหลีมันต้องรายเหมือนกันเปล่าวะ รายด้วยครับ รายปะ ใช่ ว้าวเก่งอ่ะ เราต้องไฮเป็นภาษาเกาหลีเวลา ใช่ ยุโจชิบุระโก แล้วเคโอติชื่อวงนี่ใครเป็นคนตั้งอ่ะ ตั้งกันเองค่ะ จริงเหรอ ตั้งกันเอง แล้ว เล มัน ย แปล ค่ะ มาจากอะไรอ่ะเคโอติ ตอนนั้นมันแบบวุ่นวายจริงๆ แล้วก็เป็นนึกถึงคำว่า chaos เนี่ย chaos ใช่ไหมมันวุ่นวายแล้วก็chaotic มันคือแบบมันแปลความหมายของเราได้ดีที่ไม่มีใครคุยกันรู้เรื่องเลยอะไรประมาณเนี้ยก็มัน chaotic มาก เที่ยวติดกันเลยนะครับใช่ ก่อนหน้านั้นมีพยายามจะญี่ปุ่นเกาหลีก็มีซูชิบิสกิตซูชิ อันนี้แล้วแหละที่เป็นแค่โอเคกันดีแล้วแหละ แล้วพี่พิทแล้ววงซีควินทำไมถึงเป็นชื่อวงซีควิน อันนี้ผมตอบได้ อ่ะไหนจงเบตอบ อัน จง นี้ เบตอบ มาจาก sequence แบบ sequence มาไล่ออกมา อ๋อไล่เป็นซี Sequence เควนซ์ sequence มาจาก sequence เป็น C วินแปลว่าห้า จอห้า วินแปลว่าห้า โอ้ยซีโออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เดี๋ยว
ที่พวกเรากำลังคุยกันตอนนี้คือ chaotic มากเลยครับคืองงมากครับ ก่อนได้ไหมดิก่อนได้ไหมดิ ไอ้ปอมหน้ามึงแม่งเหมือนเดิมตลอด เอาพี่พีพูดอย่างนี้คืออีก4คนไม่เหมือนเดิมเหรอครับ มันเด็กขึ้นไงมันเด็กขึ้น เกือบโดนแล้วนะเกือบโดนแล้วนะ ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใครโอ้มีวันละสาย คือข้อดีของนามิกาเซ่นะคือแม่งกลมเกลียวเว้ยมันดูสนิทกันอ่ะมันเล็กด้วยมั้งใช่ไหมความสมิเมื่อก่อน ทำรายการนี้ประมาณ 5-6 ปีแล้วกูยังไม่เอาวงกูมา ไม่มึงกลัวไอ้พิษมึงกลัว กลัวโด มึงกลัว น โดนในสัตว์มึงกลัว ฉันยังมาแล้วเลยวงฉันยังมาแล้วเลย อ๋อ ตอนนี้ไม่ใช่ยุค 90 แล้ว ยุค2000แล้วไอ้เหี้ย เอาฉันตกยุคไปแล้วเหรอ โยกมันจังใช่ไหม จ้า แก่นะแก่หนึ่งแต่เขาไม่น่าไม่เปลี่ยนอยู่นะไม่เหมือนพี่ม ไม่ อส มี อะเหมือน ใครน่าเปลี่ยนเลยค่ะ เหมือน เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือน เพราะ พี่ อะไร มอส คะ เฮ้ยเขามีเคล็ดลับเหรอเนี่ย เอ เพ อ ชรป้าลูกค้าเยอะแล้ว เพราะว่ายังไงเพราะว่าหน้าเขาเหมือนเดิมเป๊ะ ไอ้แต่จริง เพราะเขาต้องใช้อะไรสักอ แต่ ย่าง ว่าเขื่อนผิวหน้าดีมากเลยนะ จริงๆทุกคนนะ ยกเว้นมึงอะยกเว้นมึงเพราะว่ามึงยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่เขาเอามาอันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเขื่อนดูแลผิวพรรณเขื่อนตั้งแต่สมัย chaotic แหละครับ จริงๆตั้งแต่ very early age มาก 14-15 เขื่อนก็เริ่มทาครีมกันแดดแล้ว เริ่ม explore แล้วก็ experiment เรื่อง skin care routine เรื่องผิวอะไรดีกับเราอะไรไม่ดีกับเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งหลังๆเนี่ยก่อนไปอังกฤษแป๊บนึงอย่างเงี้ยครับมาเจอผลิตภัณฑ์ของ Kiehl's แล้วเขื่อนได้รู้ว่าโอ้โหกับเขื่อนเนี่ย Kiehl's คือถูกกับผิวเขื่อนมาก เพราะว่าเขื่อนเป็นคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็มีผิวผสมด้วยผิวแห้งด้วย พอเจอ Kiehl's เนี่ยแล้วตอบโจทย์มากขอเข้าช่วงขายของเลยนะ ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ คือแบบ เฮ้ย มึงหยิบมาด้วยเหรอเนี่ย มาด้วยค่ะ นี่ลูกค้าของจริงนี่หว่า ของจริง นี่เลยตัวที่เขื่อนใช้บ่อยสุดคือ Cleary Corrective Dark Spot Solution Serum ครับผม ซึ่งพอเขื่อนกลับมาไทยเนี่ยครับพี่โอ๊ตเขื่อนก็มาแนะนำให้พี่จองเบย์ก่อน พอพี่จองเบย์ลองใช้ตัวนี้ดี แล้วพอพี่จองเบย์เสร็จปุ๊บก็แนะนำพี่ป๊อปปี้ต่อว่ามาใช้นี่ต่อก็ดีครับผม ก็แนะนำกันไปต่อๆกันไป ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทาอะไรเลยเพราะไม่ชอบมันเหนียวแต่ว่าอันเนี้ยตอนที่เขื่อนมันให้มัน เฮ้ย มัน เขื่อน ไม่เห โต นียว แล้วค่ะล่าสุดโตแล้วค่ะ คิวเคยลงรายการในเกิดต่อ ไม่คือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับช่วยให้เรื่องผิวที่มีสีไม่สม่ำเสมอครับผมตัวนี้ครับผมช่วยให้ผิวอ่ะสม่ำเสมอขึ้นอย่างเขื่อนเนี่ยเขื่อนทาที่หน้าก่อนบางๆรอบนึง อ่าฮะ แล้วค่อยมาแต้มตรงจุดสิวรอยแดงรอยด่างอย่างเงี้ยครับ คือเหมือนแบบฉาบก่อนหนึ่งที ให้ผิวเท่ากันก่อน แล้ แล้ว ว มา ถ้าเกิด เติม เราทาที่รอยสิวเลยอ่ะสีก็จะไม่เท่ากับตรงผิวหน้าตรงอื่นครับผม ผมชอบอะไรบ้างผมชอบกลิ่นของเขามันมีความธรรมชาติอะมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ใส่น้ำหอม เคมีคอลอะไรแบบอย่างนั้นเลยอะ ไม่ผู้ชายไม่ชอบอะไรเนินหนัก ใช่ ไม่ชอบอะไรที่ทานแล้วรู้สึกแบบ ใช่ เหนียวหน้า มัน เหนียวแล้วแบบ ใช่ ไม่แต่ว่าฟังเขื่อนพูดอะเชื่อป่ะนั่งฟังอะไอ้เชี่ยเหมือนแบบคุยกับหมออะจริงฟังแล้วมันแบบน่าเชื่อถืออะฟังแล้วมันสบายใจอะ จริงๆเมื่อกี้ตอนที่พี่โอ๊ตเรื่องบอกว่าเป็น panic disorder อะครับ อ่า จริงๆถ้าพี่โอ๊ตสนใจอยากแบบมาคุยกับเขื่อนทำจิตบำบัดเขื่อน อ๋อ โอ๊ตได้เลยนะครับ สนใจ ยินดีนะครับแฮปปี้นะครับเวลคัมแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็อย่าลืมนะครับใครสนใจผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวนี้ขอแนะนำ ไอ้เชี่ยเอ้ยนอกจากได้ลูกค้าแล้วนี่คือเป็นลูกค้าแล้ว แล้วก็ลูกค้าเข้าอีกแล้วหาซื้อที่ไหนครับเนี่ย ก็สามารถสั่งที่ถ้าเกิดเป็น Instagram ก็เป็น Kiehl's Thailand เลยครับ หรือว่าหน้าเว็บ Kiehl's ได้เลยครับแล้วจริงๆแล้วตามห้างสรรพสินค้าเนี่ย Kiehl's ก็ค่อนข้างเยอะด้วย แต่ชอบเดคอเรทร้านนะร้านเขาน่ารักร้านมันจะมีร้านมันจะมีความแบบ นิวยอร์กผู้ชายเข้าได้อะหมอหน่อยหมอหน่อย แล้วคือดีเลยครับ เพราะ Kiehl's เนี่ยเขาเน้นมากเลยเรื่องว่าสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย จะใช้ดีครับผม ใช่ เขาเชื่อเขื่อนเพราะเวลาไปคอนเสิร์ตเขื่อนเขาจะเป็นคนเอากระเป๋าเครื่องสำอางมาคนเดียว แล้วทุกคนจะลุม แล้วก็ดูแล รับเขื่อนก็จะบอกว่าอ่ะใช้อันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ อ๋อเป็นคนดูแล ก็ เพื่อน ดูแลเรื่องแบบโทนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าไปดูเบื้องหลัง ลอยเงี้ย ไม่ให้มันลอยผมโดนตลอดไม่ได้ต้องทา ผมก็รู้สึกเลยครับช่วงนี้คือแบบตอนที่หลังจากแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่แบบดูแลตัวเองแก่แล้วแบบหน้าเริ่ม เลอะนับ หน้าแบบเปลี่ยนเลยนะครับผมก็รู้สึกได้ก็แบบไม่ไหว แต่ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่เครื่องแบบแนะนำว่าเอ้ยใช้อันนี้บ้างแค่อันเดียวก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ใช้แค่อันเดียวเพราะ เพราะว่ามันไม่เสียเวลานะมันแป๊บเดียวเองนะ อันเดียวผมก็ เออ ทาทั้งหมดอย่างนี้ ไม่ถึง1 นาที แล้วทีนี้อยากรู้ว่าเธอถึงจะกลับมารวมกันไหม ถามว่า Kiehl's จะได้กลับมารวมตัวกันอีกไหม อ่า ก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube เลยนะแต่มีคนหนึงน่ารักมาก DJ หลังจากเพลงก่อนได้ไหม เขา DM มาเขาส่งมาเสร็จมาบอกว่า ถ้าอยากทำ Chaotic อ่ะเดี๋ยวเขาทำให้นะ เอ้ยให้พี่ได้ น่ารักมาก DJ นี่คือน่ารักที่สุด เอาแบบซุปเปอร์ไซย่า แต่ถ้าเคลติกออกมาเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ไม่ไหวนะ ตั้งแต่
ATJ อ่ะที่ได้เห็นครั้งแรกอ่ะสมัยก่อนจะมี AR ชื่อพี่ JR แล้วบอกว่าเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันนักเก่งไว้ยมึงบอกเราแล้วคนแถวๆหน้าก็เดินออกไปนายมึงแล้วให้ดูหน่อยแล้วให้ดูหน่อย แล้วไอ้เต๋าอ่ะแม่งก็ยืนใส่เป้ใส่แล้วมึงก็แหลกเว้ยมึงยืนรัดคนเดียวในใจก็บอกมึงก็ว่าง่ายเหมือนกันนะ เด็กมันมีความฝัน ฝัน ภาพที่กูจำได้ภาพแรกที่กูเจอ เจอตอนแรกๆบอกว่าแรปด่าหน่อยแบบ แรปดิส แรปดิสหน่อย เราก็เลยดาวน์ไปอีก2 วันเลย ใช่ใหญ่ ทำมันนี้ได้ทำมันนี้ได้ ล่าสุดเขื่อนไปออกรายการสัมภาษณ์นะครับเขามาเซอร์ไพรส์เบิร์ธเดย์กันด้วยนะ เอา อยู่ดีๆออกมาหลังจากเวทีเขาน่ารักมากฝากอัลบั้มเซฟเมดด้วยนะครับ ว้า